คุณอาจรู้จักโจโฉในฐานะคนร้ายของเรื่องสามก๊กแต่เคยมีใครบอกคุณไหมว่าในโลกแห่งกลยุทธ์คนที่ถูกเกลียดมักเป็นคนที่มองเกมขาดที่สุดในคลิปนี้เราจะพาคุณไปไกลกว่าหน้าประวัติศาสตร์สู่จิตวิทยาเบื้องลึกของผู้นำที่ไม่เคยหยุดวางหมากและไม่เคยเชื่อใจใครแม้แต่เงาของตัวเองยินดีต้อนรับสู่ลึกแต่ไม่ลับที่เราจะพาคุณเข้าใจคนก่อนที่คนจะอ่านคุณออกหัวข้อที่ 1 จิตวิทยาของคนที่ต้องชนะทุกเกมในสนามรบคนที่ชนะอาจเป็นคนที่ถือดาบแต่ในเกมของชีวิตคนที่ชนะจริงๆคือคนที่มองเห็นหมากก่อนคนอื่นวันนี้ผมอยากชวนคุณมาดูจิตวิทยาเบื้องหลังชายคนหนึ่งผู้ที่ไม่เพียงแต่ชนะศึกนับครั้งไม่ถ้วนแต่ยังชนะแม้ในวันที่ตัวเองดูเหมือนพ่ายชายที่ชื่อว่าโจโฉเป็นชื่อที่คนจำนวนมากจำในฐานะคนเจ้าเล่ห์โหดร้ายอำมหิตเขาอาจไม่ใช่ตัวเอกของเรื่องเขาอาจไม่ได้ถูกจารึกว่าเป็นวีรบุรุษแต่เขาคือหนึ่งในคนที่เข้าใจจิตใจมนุษย์ได้ลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ของสามก๊กมีคำพูดหนึ่งที่เคยกล่าวไว้ว่าผู้ชนะไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดแต่คือคนที่วางหมากไว้เงียบๆจนไม่มีใครเดินชนเขาได้อีกและนั่นคือสิ่งที่โจโฉทำในทุกสนามรบและทุกสนามจิตใจในทางจิตวิทยาเราพบว่ามีคนบางกลุ่มที่มีความต้องการอย่างลึกซึ้งในการควบคุมไม่ใช่ควบคุมด้วยอำนาจไม่ใช่ด้วยเสียงตะโกนแต่ควบคุมทิศทางควบคุมผลลัพธ์ควบคุมภาพในหัวของคนอื่นโจโฉเป็นคนประเภทนั้นเขาไม่เชื่อในโชคเขาไม่หวังให้ใครเมตตาเขาไม่ฝากชีวิตไว้กับศีลธรรมของใครทั้งนั้นเพราะเขารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้เดินตามความยุติธรรมมันเดินตามคนที่เข้าใจกฎและใช้กฎนั้นให้เป็นประโยชน์ลองคิดตามผมนะครับถ้าคุณเป็นผู้นำท่ามกลางศัตรูนับร้อยคุณจะทำอย่างไรไม่ให้ใครกล้ากระซิบแผนลับหลังคุณคำตอบคือคุณต้องทำให้ทุกคนเชื่อว่าคุณรู้ทันตั้งแต่พวกเขายังไม่คิดจะทรยศด้วยซ้ำไปและนั่นแหละคือจิตวิทยาของความลึกที่โจโฉใช้ในเชิงจิตวิทยาบุคลิกแบบนี้คือคนที่เราเรียกว่า strategic dominant thinker พวกเขาจะไม่ใช้พละกำลังโดยไม่จำเป็นแต่จะคุมทุกสถานการณ์ด้วยข้อมูลสัญญาณและการสังเกตคนแบบนี้มักใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือใช้การไม่แสดงอารมณ์เป็นเกราะใช้คำพูดเพียงไม่กี่คำแต่ปล่อยให้คนอื่นทั้งสนามรบสั่นไหวหนึ่งในแผนการที่ยืนยันได้ว่าโจโฉคิดไกลกว่าศัตรูคือการไม่ฆ่าฮ่องเต้แต่ใช้ฮ่องเต้เป็นโล่แทนที่จะล้มล้างราชวงศ์โจโฉใช้ราชวงศ์เป็นหมากเพื่อรับรองอำนาจตัวเองเขาเข้าใจว่าความชอบธรรมไม่จำเป็นต้องมาจากคนเห็นด้วยแต่ขอแค่ไม่มีใครกล้าคัดค้านก็พอชายคนนี้จึงไม่เคยหวังแค่ชนะแต่เขาจัดการทุกตาให้เขาไม่มีวันแพ้ถามว่าคนธรรมดาอย่างเราเรียนรู้อะไรจากจิตวิทยาของโจโฉได้บ้างบางทีเราอาจไม่ต้องคิดให้ไกลเท่าเขาแต่เราต้องรู้ให้ชัดว่าเราอยู่ในเกมและทุกคนรอบตัวก็เป็นผู้เล่นในเกมนั้นเหมือนกันไม่ใช่ทุกคนที่ยิ้มให้เราจะอยู่ข้างเราไม่ใช่ทุกคำสัญญาจะมีผลในสนามจริงและไม่ใช่ทุกความพ่ายแพ้คือการจบของเกมโจโฉพ่ายศึกเซ็กเพ็กแต่เขาไม่พ่ายชีวิตเขาถอยยังมียุทธศาสตร์เก็บกำลังเพื่อคืนสนามเขาไม่ใช้ทุกไพ่ในมือตั้งแต่ตาแรกเพราะเขารู้ว่าเกมจริงไม่ได้แข่งกันแค่วันนี้คนที่ต้องชนะทุกเกมคือคนที่ไม่ไว้ใจใครเลยแม้แต่ตัวเองและนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยหอกซ่อนดาบถ้าคุณเคยเป็นคนที่เกลือจะแพ้คุณไม่ได้แปลกแต่ถ้าคุณเป็นคนที่เรียนรู้จากความพ่ายแพ้และวางแผนใหม่ทุกครั้งที่ล้มคุณกำลังเดินเข้าใกล้จิตวิทยาแบบเดียวกับโจโฉจิตวิทยาของคนที่ชนะในทุกหมากแม้ในวันที่เงียบที่สุดหัวข้อที่
ศิลปะแห่งการควบคุมไม่ใช่ใช้คนแต่เปลี่ยนคนให้เป็นเครื่องมือในโลกของผู้นำคนที่อยู่รอบตัวคุณไม่ได้เป็นแค่ผู้ร่วมทีมแต่คือหมากและคุณต่างหากคือผู้เลือกว่าใครจะเป็นเบี้ยใครจะเป็นม้าและใครจะกลายเป็นดาบที่หันกลับมาแทงคุณในวันที่อ่อนแอโจโฉไม่ใช่ผู้นำที่มีอำนาจเพราะบารมีเขาไม่มีเลือดกษัตริย์ไม่ได้เกิดมาในราชวงศ์ไม่ได้มีคนหนุนหลังด้วยความศรัทธาแต่เขามีสิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ในโลกของจิตวิทยาผู้นำที่ทรงอิทธิพลจริงๆไม่ใช่คนที่พูดให้คนเชื่อแต่คือคนที่สร้างสภาพแวดล้อมให้คนไม่มีทางเลือกนอกจากเชื่อโจโฉใช้วิธีนี้กับทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาไม่ได้แค่ใช้คนแต่เขาสร้างบทบาทให้คนรู้สึกว่าตัวเองสำคัญแต่ความจริงพวกเขาแค่ทำหน้าที่ในแผนที่เขาวางไว้เท่านั้นหนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจที่สุดคือกวางอูนักรบผู้จงรักภักดีต่อเล่าปี่แต่เคยอยู่ใต้การคุ้มครองของโจโฉให้เกียรติให้ตำแหน่งให้ทองคำให้ทุกอย่างที่กวางอูควรได้รับยกเว้นอย่างเดียวคืออิสระและนั่นคือสิ่งที่โจโฉเชี่ยวชาญเขาไม่บังคับคนด้วยคำสั่งแต่เขาให้ทุกอย่างจนคุณรู้สึกว่าคุณต้องอยู่จิตวิทยาแบบนี้เรียกว่า positive control การควบคุมโดยทำให้เป้าหมายรักในกรงของตัวเองผู้ที่เข้าใจสิ่งนี้ในระดับลึกจะไม่สร้างกำแพงแต่สร้างสภาพแวดล้อมที่คนรู้สึกว่าไม่มีที่ไหนที่ดีกว่านี้อีกแล้วแม้จะเป็นการหลอกลวงก็ตามในสายตาคนนอกโจโฉคือคนอำมหิตแต่ในสายตาผมเขาคือนักจัดวางมนุษย์ที่แม่นยำเขาไม่ได้ดูว่าใครเก่งแต่เขาดูว่าใครจะอยู่ในตำแหน่งไหนแล้วไม่กลายเป็นภัยในระยะยาวนี่คือศิลปะของผู้นำที่ไม่ได้สร้างทีมเพื่อความแข็งแกร่งแต่สร้างทีมเพื่อไม่ให้มีใครแข็งแรงพอที่จะล้มเขาได้ลองถามตัวคุณเองนะครับวันนี้คนรอบตัวคุณคือทีมที่คุณเลือกเองหรือคุณเป็นแค่คนที่อยู่ในแผนของใครบางคนในโลกจริงคนจำนวนมากไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังทำหน้าที่ที่มีคนอื่นวางไว้แล้วเหมือนม้าตัวหนึ่งในสนามที่คิดว่าตัวเองเลือกวิ่งทางนั้นเองแต่จริงๆแล้วมันถูกเชือกที่มองไม่เห็นจูงอยู่ตั้งแต่ต้นโจโฉเข้าใจสิ่งนี้และเขาก็ไม่เคยใช้คนแบบคนทั่วไปเขาใช้ความเข้าใจแทนดาบและใช้ความนิ่งแทนการลงโทษและนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมากถึงยอมทำงานให้เขาแม้จะรู้ว่ากำลังถูกใช้เพราะในท้ายที่สุดเขาไม่ได้ใช้คนแต่เขาใช้ความต้องการในใจของคนนั้นให้กลายเป็นเครื่องมือที่ทำงานด้วยตัวเองหัวข้อที่ 3 ความเงียบคืออาวุธของคนที่ไม่เคยหมดภัยบางคนใช้อำนาจเพื่อควบคุมแต่บางคนแค่เงียบก็ทำให้ทั้งสนามหยุดเคลื่อนไหวได้แล้วคุณเคยรู้สึกไหมครับเวลาที่คนพูดน้อยที่สุดคือคนที่เรากลัวที่สุดไม่ใช่เพราะเขาน่ากลัวแต่เพราะเรามองไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่โจโฉคือปรมาจารย์ด้านความเงียบไม่ใช่ความเงียบเพราะขี้อายไม่ใช่เงียบเพราะไม่มีอะไรจะพูดแต่คือความเงียบที่ตั้งใจสร้างบรรยากาศในทางจิตวิทยาความเงียบสามารถใช้ได้3แบบเงียบเพื่อสังเกตเงียบเพื่อกดดันเงียบเพื่อให้ศัตรูแสดงไพ่เองและโจโฉใช้ทั้ง3แบบพร้อมกันในหลายเหตุการณ์เขานั่งฟังการวางแผนจากผู้นำเมืองอื่นโดยไม่พูดไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรแต่พอจบเขากลับเดินเกมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามกลืนคำพูดตัวเองลงไปทั้งหมดความเงียบทำให้เขาประเมินคนได้แม่นยำเพราะคนส่วนใหญ่จะรีบพูดเพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่โจโฉนั่งฟังเพื่อหาว่าช่องโหว่ของคนอยู่ตรงไหน
และนี่คือสิ่งที่ผู้นำสมัยใหม่หลายคนลืมไป เสียงดังไม่ได้แปลว่ามีอำนาจคำพูดมากไม่ได้แปลว่าฉลาด และการเป็นผู้นำเริ่มจากการฟังไม่ใช่พูด คนแบบโจโฉเข้าใจว่าคนกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น และเมื่อเขาไม่แสดงไพ่ในมือศัตรูจะเริ่มลังเลกลัวและก่อความผิดพลาดด้วยตัวเอง นี่คืออาวุธที่ไม่ต้องใช้เลือดไม่ต้องตะโกนแต่แรงพอจะสั่นสะเทือนใจคนได้ทั้งกองทัพถ้าคุณกำลังต่อสู้ในเกมของชีวิตบางทีคุณอาจยังไม่ต้องรีบออกหมัดเพราะการเงียบให้ลึกพอก็อาจทำให้ศัตรูพ่ายตั้งแต่ยังไม่ได้เดินหมากแรกหัวข้อที่ 4 การอ่านคนไม่ใช่พรสวรรค์แต่มันคือทักษะของผู้นำที่รอดได้ในสงครามในสนามรบคุณอาจมีหมื่นทหารแต่ในสนามใจคนคุณมีเพียงความสามารถในการอ่านและถ้าคุณอ่านคนไม่ออกก็อย่าหวังว่าจะอ่านเกมออกเลยเมื่อพูดถึงการเป็นผู้นำคนส่วนใหญ่มักจะโฟกัสที่การวางแผนการชนะศึกการรวบรวมกำลังแต่มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจว่าการรู้จักคนดีกว่าการรู้จักแผนโจโฉไม่ใช่แค่นายทัพแต่เขาคือนักจิตวิทยาในคราบของแม่ทัพผู้กุมทัพนับแสนเขาไม่เชื่อสัญญาเขาไม่ฝากชีวิตไว้กับความจงรักภักดีเขาศึกษาทุกคนรอบตัวเหมือนเขากำลังอ่านตำรากลยุทธ์ในจิตวิทยาพฤติกรรมการอ่านคนไม่ใช่เรื่องของการเดาใจแต่มันคือการจับสัญญาณเล็กๆที่แฝงอยู่ในคำพูดท่าทางความเงียบและการตัดสินใจโจโฉฝึกสิ่งนี้เหมือนฝึกศิลปะเขารู้ว่าคนที่นิ่งเกินไปอาจไม่ใช่คนสงบคนที่พูดมากอาจไม่ใช่คนโง่และคนที่ทำเหมือนไม่สนใจอาจกำลังจ้องหาโอกาสแทงคุณอยู่มีเหตุการณ์หนึ่งที่บันทึกไว้ชัดคือวันที่โจโฉทดสอบขุนพลที่ยังไม่แน่ใจเขาพูดประโยคเดียวเบาๆแล้วเงียบสิ่งที่เขารอไม่ใช่คำตอบแต่คือการขยับของดวงตาและเขาก็รู้ทันทีว่าคนตรงหน้าไม่ได้พักดีอย่างที่พูดนี่แหละคือการอ่านคนในสนามจริงไม่ใช่ถามไม่ใช่ซักแต่ฟังและจับระรากในใจที่คนอื่นไม่ทันปิดลองคิดดูสิครับถ้าคุณเป็นหัวหน้าทีมแต่ไม่รู้เลยว่าใครกำลังลังเลใครกำลังเบื่อใครกำลังจ้องจะชิงตำแหน่งคุณก็เหมือนแม่ทัพที่เดินทัพกลางดงศัตรูโดยไม่รู้ว่าใครแทงจากหลังได้ทุกเมื่อการอ่านคนไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของพลังพิเศษมันคือการสังเกตคือการอดทนและคือการเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมีเหตุผลซ่อนอยู่หลังการกระทำโจโฉไม่เคยเชื่อคำพูดเขาเชื่อพฤติกรรมซ้ำๆเขาใช้ความนิ่งทดสอบใจคนและใช้จังหวะเงียบเปิดโปงสิ่งที่คนพยายามปิดและเมื่อเขามั่นใจว่าคนไหนเชื่อถือไม่ได้เขาไม่ลังเลเพราะเขารู้ว่าในสงครามคุณต้องเลือกระหว่างไว้ใจกับอยู่รอดและสำหรับโจโฉการอยู่รอดสำคัญกว่าทุกอย่างถ้าวันนี้คุณยังคิดว่าอ่านคนคือเรื่องของสัญชาตญาณคุณจะพลาดเกมสำคัญในชีวิตแน่ๆเพราะคนที่รอดจากเกมนี้ไม่ใช่คนที่มีดาบใหญ่แต่คือคนที่มองหน้าคนแล้วรู้ว่าคนคนนี้จะอยู่ข้างเราจนถึงจบเกมหรือจะเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่หักหลังถ้าคุณอยากสร้างตัวเองให้เป็นผู้นำจริงๆอย่าเริ่มจากการออกคำสั่งแต่จงเริ่มจากการดูให้ขาดฟังให้ลึกและจับให้แม่นเพราะไม่มีอะไรอันตรายไปกว่าคนที่ยิ้มกับคุณในวันนี้แต่แทงคุณในวันพรุ่งนี้หัวข้อที่ 5 การไม่ไว้ใจใครเลยคือจิตวิญญาณของผู้นำที่อยู่รอดในสนามรบคุณอาจมองว่าความไว้ใจคือสายสัมพันธ์ของทีมแต่ในสายตาของโจโฉความไว้ใจคือความเสี่ยงที่เขาไม่มีวันยอมให้เกิดในโลกของการเมืองและสงคราม
ไม่มีคำว่าศรัทธาถาวรมีแต่ประโยชน์ที่ยังสอดคล้องและโจโฉรู้ความจริงข้อนี้ลึกเสียจนไม่มีใครสามารถวางแผนลอบแทงเขาได้สำเร็จในจิตวิทยาความเป็นผู้นำ trust หรือความไว้ใจเป็นสิ่งที่สังคมสมัยใหม่เชิดชูเราได้ยินคำสอนมากมายว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ต้องไว้ใจทีมของตัวเองจงให้คนของคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อใจเขาและเขาจะทุ่มเทให้คุณเต็มร้อยคำพูดเหล่านี้อาจใช้ได้ในออฟฟิศแต่มันใช้ไม่ได้ในสนามรบและแน่นอนมันใช้ไม่ได้กับโจโฉชายผู้นี้ไม่มีคำว่าวางใจใคร 100%แม้แต่ญาติแม้แต่เพื่อนร่วมศึกแม้แต่กับคนที่เคยช่วยชีวิตเขาเข้าใจว่าความภักดีที่แท้จริงมีวันอดอายุเสมอและมันจะหมดเร็วยิ่งขึ้นถ้าอีกฝ่ายเห็นโอกาสที่จะขึ้นมาแทนคุณได้ในเหตุการณ์หนึ่งเมื่อมีคนสนิทของเขาถูกจับได้ว่าอาจมีใจฝักใฝ่ศัตรูแทนที่จะถามโจโฉสั่งประหารไม่ใช่เพราะเขาโหดแต่เพราะเขาไม่เสี่ยงคนส่วนใหญ่ในยุคนั้นไม่เข้าใจโจโฉและยังมีอีกมากที่เกลียดเขาแต่โจโฉไม่เคยแคร์คำพูดของใครเขาแค่แคร์2 อย่างความมั่นคงของเป้าหมายการอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยดาบในเงามืดในเชิงจิตวิทยาพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า Hyper Vigilant Leadership คือภาวะของผู้นำที่มีระบบป้องกันสูงมากคอยเฝ้าระวังภัยแม้ภัยนั้นยังไม่เกิดเพราะเขาเคยพลาดและรู้ดีว่าความไว้ใจคือช่องโหว่ที่ลึกที่สุดของมนุษย์บางคนมองว่าการไม่เชื่อใครเลยทำให้คุณอยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่นั่นคือราคาที่โจโฉยอมจ่ายเพื่อแลกกับการเป็นคนสุดท้ายที่ยังยืนอยู่บนสนามสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งคือโจโฉสามารถทำให้คนที่เขาไม่ไว้ใจเชื่อว่าเขาไว้ใจนั่นคือจิตวิทยาขั้นสูงสุดการซ่อนระยะห่างไว้ใต้รอยยิ้มการวางหมากโดยไม่ต้องขยับตัวลองนึกภาพคนที่มองคุณแล้วยิ้มพูดว่าเชื่อใจให้ตำแหน่งให้อำนาจแต่ในใจเขาเฝ้าจดทุกจุดอ่อนของคุณไว้รอเพียงวันเดียวที่คุณจะเดินพลาดคนคนนั้นคือโจโฉและนั่นแหละที่ทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้นำที่แม้จะถูกรังเกียจแต่ก็ไม่มีใครล้มเขาได้ง่ายถามว่าในชีวิตจริงของเราจำเป็นไหมต้องระแวงขนาดนั้นคำตอบคือไม่เสมอไปแต่ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ใครก็อยากแทนคุณได้ถ้าคุณต้องนำคนถ้าคุณต้องรักษาเป้าหมายในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนคุณไม่มีสิทธิ์ไว้ใจใครอย่างเต็มร้อยไม่ใช่เพราะคุณไม่เชื่อใจคนแต่เพราะคุณเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ความไว้ใจเป็นของหรูในสนามที่มีเดิมพันคือชีวิตและโจโฉเลือกที่จะรอดมากกว่าจะเสี่ยงเพื่อศีลธรรมที่ไม่มีใครรับประกันได้หากคุณกำลังพยายามเป็นผู้นำอย่าเพิ่งเริ่มจากการให้ใจใครเต็มร้อยแต่ให้เริ่มจากการเฝ้ามองดูซ้ำฟังซ้ำแล้วค่อยให้โอกาสพิสูจน์ทีละเล็กทีละน้อยเพราะในเกมชีวิตจริงคุณมีได้แค่2 บทบาท 1. คนที่รอด 2. คนที่ไว้ใจผิดแล้วตายกลางเกมและนั่นแหละที่ทำให้โจโฉอยู่ในประวัติศาสตร์ในฐานะที่ไม่เคยพลาดซ้ำที่เดิมเพราะเขาไม่ให้ใครพลาดแทนเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียวในสนามรบของชีวิตคนที่ไว้ใจคนอื่นมากเกินไปอาจกลายเป็นศพที่ไม่มีใครจำชื่อได้แต่คนที่วางหมากเงียบๆเข้าใจคนเงียบๆคือคนที่แม้เวลาผ่านไปนับพันปีโลกยังพูดถึงเขาอยู่ดีบางคนอาจเกลียดโจโฉแต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าเขารู้จักมนุษย์ดีกว่าใครหากคุณอยากเป็นผู้นำอย่าเพิ่งหัดสั่งจงหัดดูหัดฟังและหัดวางหมากก่อนที่เกมจะเริ่มนี่คือลึกแต่ไม่ลับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวที่คนทั่วไปไม่ทันคิดแต่เราคิดให้ลึกแทนคุณ